ำรวจโดยน้ำดื่มตราสิงห์พี่ดาวคะเจนเคยได้ยินสำนวนที่ว่าเหยียบเรือสองแคมเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงแล้วมันมีความหมายเกี่ยวกับเรือหรือเปล่าคะเหยียบเรือสองแคมตามพจนานุกรมเนี่ยเขาให้ความหมายไว้ว่าเป็นการที่เราเนี่ยเข้าข้างทั้งสองฝ่ายไม่ให้เสียใจหรือว่าผิดหวังในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซึ่งมันจะมีทั้งผลดีและก็ผลเสียจ้ะแต่ว่าสำนวนนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรือหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่ว่าเราเนี่ยไปถามคุณลุงกันดีกว่าไหมดีค่ะไปคุณลุงคะสำนวนที่ว่าเหยียบเรือสองแคมเนี่ยมีความหมายว่ายังไงแล้วมีความหมายเกี่ยวกับเรือไหมคะมันเป็นสำนวนไทยที่เขามีไว้เตือนคนว่าไอการเหยียบเรือสองแคมเนี่ยมันไม่ดีนะมันอาจจะทำให้เรือล่มได้หมายถึงคนที่โลเลจะเหยียบข้างซ้ายหรือจะเหยียบข้างขวาดีเอามันทั้งคู่เลยก็แล้วกันมันเหมือนกับคนที่ไม่ตัดสินใจว่าตัวเองจะเอายังไงกันแน่แล้วทางด้านนู้นที่ดาวเดินผ่านมาค่ะเห็นป้ายเขาเขียนไว้ว่าเรือผีหลอกเป็นชื่อของเรือหรือว่าเป็นเรื่องเล่ากันคะเป็นชื่อของเรือนะครับเรือผีหลอกเนี่ยนะครับก็วางอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นเรือผีหลอกจำลองนะครับเรือผีหลอกมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วนะครับเรือผีหลอกเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่ใช้ในการหาปลาในสมัยก่อนเลยนะครับเพราะว่าที่เรือเนี่ยนะครับจะมีแผ่นไม้กระดานสีขาวที่พาดอยู่ทางด้านข้างฝั่งหนึ่งนะครับและอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีแหหรือตะข่ายที่ขึงเอาไว้นะครับสำหรับดักปลาเมื่อปลาเห็นกระดานสีขาวที่ลงจมลงมาในน้ำก็จะตกใจนะครับก็จะกระโดดขึ้นซึ่งการกระโดดของปลาเนี่ยก็ไปไม่ไกลเท่าไหร่ก็อาจจะตกลงมาในท้องเรือหรือถ้าตัวไหนที่กระโดดได้ไกลหน่อยก็จะไปติดที่ตะข่ายแล้วก็ไปไหนไม่รอดแล้วก็ลงมาในท้องเรือคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับคืนหนึ่งเนี่ยอาจจะหาปลาได้ครึ่งลำเรือเลยแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของปลาในแม่น้ำของเราในสมัยก่อนนะครับโอ้โหแบบนี้เนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาของชาวเรือที่ไม่มีใครเหมือนเลยสิคะสมัยก่อนคนส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่กับเรือทุกบ้านเนี่ยจึงต้องมีเรือเป็นของตนเองแล้วแบบนี้เนี่ยจะมีเรือรับจ้างอยู่ไหมคะมีครับมีเรือรับจ้างด้วยเรียกว่าเรือจ้างนะครับถ้าข้ามแม่น้ำใกล้ๆก็จะใช้เรือแจวข้ามฝั่งนะครับแต่ถ้าจะไปที่ไหนที่ไกลมากขึ้นก็จะมีเรือยนต์ที่เรียกว่าเรือเมล์หรือเรือแท็กซี่เรือเมล์เนี่ยนะครับก็คือเรือที่หัวเรือแหลมนะครับเป็นเรือที่ใช้ลากจูงและรับส่งผู้โดยสารด้วยส่วนเรือแท็กซี่ก็จะเป็นเรือที่หัวเรือตัดตรงเป็นป้านนะครับเป็นเรือลากจูงด้วยเหมือนกันแต่ทั้งเรือเมล์และเรือแท็กซี่เนี่ยนะครับรับส่งผู้โดยสารที่ไม่ต้องใช้เวลานานมากแต่ถ้าต้องมีการเดินทางไกลๆนะครับก็จะใช้เรือโดยสารที่เป็นเรือ2ชั้นน่าสนใจนะเรือจ้างก็หมายความว่ารับจ้างหรือเราจ้างเขาเราใช้คำว่าเรือจ้างเรือแท็กซี่คล้ายๆรถแท็กซี่แต่มีมาก่อนเรียกว่าเรือแท็กซี่เรือข้าวก็แปลว่าเรือสำหรับขนข้าวเรือขายกาแฟเราเรียกว่าเรือกาแฟแต่เรือหมูนี่รู้ไหมว่าคืออะไรไม่ทราบค่ะไม่ได้ขายหมูเรือหมูคืออะไรครับเรือหมูเป็นเรือขุดประเภทหนึ่งนะครับซึ่งขุดจากไม้สูงทั้งต้นแต่เรียกว่าเรือหมูเพราะลักษณะของเรือจะอ้วนๆกลมๆคล้ายๆกับรูปร่างของหมูนะครับแต่หัวเรือท้ายเรือเนี่ยจะเรียวเจนได้ยินคุณลุงเล่าแบบนี้แล้วเนี่ยเจนก็อยากสัมผัสบรรยากาศของกรุงเก่าเลยสิคะพี่เห็นด้วยจ้ะเจน